หมากรุกไทยนะครับเซียนสยบเซียนเล่มหนึ่งเกมที่34ขาวม้าซ้ายดำม้าโยงขวาคงถึงจบ
ครับลูกล้อเสมอกันนะครับลองเล่นอีกแบบหนึง